ถึงเวลาของผมแล้วนะครับกับรายการเตเตเฟรชกับเตตะวันนะครับเตตะวันวิหกรัฐเพื่อนผมคนนี้เป็นหนุ่ม Gen Y แต่หัวใจรุ่นปู่ชอบของโบราณทุกประเภททั้งภาษาดวงตามันไม่เห็นทำคือที่เที่ยวและอาหารชอบท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศถ่ายรูปเพื่อนสวยมากแต่ว่าไม่ค่อยมีใครได้รูปจากเขาชอบบนขิงบนคาบนอะไรก็ไม่รู้เด้อด่าแต่ว่าเขาก็แสนรู้นะถึงเวลากับอ๊อฟแล้วก็กันนะครับเราจะไปประเพณีลอยกระทงที่จังหวัดสุโขทัยครับถึงแม้ว่า EP นี้เนี่ยมันจะไม่มีน้องนิวแต่ว่ามีเพื่อนมีเพิงโยอยู่เข้าใจไหมจ๊ะ EP นี้นะครับเตจะพาเผิงโยคนที่ไม่เชื่อเรื่องมูเตไปทำตามความเชื่อในประเพณีลอยกระทงมาดูกันว่าคนอย่างเผิงเนี่ยจะยอมทำอะไรบ้างส่วนผมเนี่ยไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่ถ้าได้ลอยไหนัดที่ไปบ้านก็คงดีเชื่อไหมว่าเวลาตัดอะไรลอยไปแล้วมันไม่ดีมันจะออกไปไม่เชื่อแล้วแต่คนทำใช่อย่าแซงอย่าแซงนี่ไหนผมไม่เชื่อไง กลัวไปทุกอย่างเลยร่อนเร่เตเตเตรเขตคามพาเบิ่งเพณีงามทั่วแคว้นสาระแน่นมากตามอันเนื่องความเตสนุกจนขำขันแสนความรู้มาเต็มผู้บดินทร์อดอยขอบคุณครับทำไมมึงต้องมาเปิดที่อะไรแบบนี้ตรงนี้เป็นมุมสวยของที่นี่เขาเราต้องหามุมหาโลอะไรด้วยเพราะเราต้องเป็นทุกอย่างครับผมที่นี่คือที่จังหวัดสุโขทัยธรรมาธิราชไม่ใช่แล้วมหาวิทยาลัยเราอยู่ที่ไหนครับเราอยู่ที่โรงแรมชั้นหนึ่งเลยครับผมเพราะว่าชั้น2ไม่ให้ขึ้นไปไงโรงแรมศรีวิไลเอาขึ้นศรีวิไลอย่าตบคนอย่างพวกเราไงพวกเราคนเป็นไงศรีวิไลครับผมเขาบอกว่าคนศรีวิไลคือคนที่เจริญแล้วคนศรีวิไลคือสบายไม่ใช่หรออันนั้นคืออะไรอ่ะอันนั้นคืออะไรอ่ะคนชิวๆหรือเปล่าอาทิตย์นี้เนี่ยเรามาลอยกระทงที่สุโขทัยเพราะว่าเขามีตำนานการเผาเทียนเล่นไฟมันก็เป็นการแบบเหมือนแบบเล่นแสงสีเสียงของจังหวัดสุโขทัยจัดยิ่งใหญ่เลยมีแบบการอะไรนะประทีปดอกประมุดดอกบัวนะครับที่ถูกต้องมันคือดอกกระมุดนะครับไม่ใช่ดอกประมุดครับผมพูดผิดไปขออภัยด้วยครับเล่าความทรงจำลอยกระทงครั้งแรกไปภูเขาทองของผมอ่ะที่บ้านอ่ะมีบ่อปลาเทโพเยอะๆอยู่แล้วพอไปปลาเทโพก็พุ่งขึ้นมาแล้วก็ลงกระทงคว่ำเลยล่าสุดกันที่มสวปีที่แล้วเลยเคยแบบต้มเทียนแล้วเราเอาเคยมังกรพ่นไฟเหมือนกันใส่ในฝาแล้วปลาเทียนใส่ลงไปมีฐานเอาน็อตเอามาวางเอาน็อตมาวางเป็นฐานอันนี้พูดได้เยอะกว่าประเพณีที่มันรู้จักอีกทำไมต้องมาลอยกระทงถึงสุโขทัยครับคุณเพราะเราอ่ะจะกลับมาสู่ที่เป็นต้นกำเนิดของการลอยกระทงสมัยนั้นเนี่ยมีสตรีนางหนึ่งชื่อว่านางนพมาศศรีจุฬาลักษณ์เพราะว่าเขาเป็นนางนพมาศคนแรกแล้วก็คือเหมือนเป็นภรรยาของเป็นพระสนมของพระล่วงด้วยแต่ก่อนอ่ะเขาประดิษฐ์กระทงขึ้นมาน้องกันรู้ไหมว่ากระทงเนี่ยเป็นรูปดอกอะไรดอกบัวไข่บัวถูกเป็นประทีปแบบดอกกระมุดคือดอกบัวนั่นเองทำไมต้องเป็นปาปีกับกันมาที่นี่มีหลายเหตุผลเลยที่จะเป็นเผิงโหยเลิฟแล้วก็สัตว์เลี้ยงครับเพราะว่าในอเวอร์สกายเนี่ยคู่เขาไปลอยกระทงกันแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ลอยไม่ได้ปล่อยโคมเลยทั้งสิ้นก็เลยให้มาปล่อยในที่ต้นกำเนิดแม่งซะเลยสุดยอดไปเลยเพื่อนรักมาก็ช้าไลน์ก็ไม่ตอบกระทงก็ไม่ได้ลอยก็รู้ว่ากระทงจะหมดทำไมไม่ซื้อเก็บไว้ก่อนน่ะเทปเนี้ยตอนแรกจะเป็นชานิวมาแต่นิวเขาติดถ่ายซีรีส์แล้วก็เลยคนรักเก่าเราคือใครเผิงโหยเลิฟที่เคยอยู่กินกันมาที่ตัวคนรักได้ปะรู้แล้วทำไมกูถึงได้มาเพื่อนไม่ว่างประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟเกิดขึ้นที่เมืองสุโขทัยเมื่อ700 ปีที่แล้วโดยศิลาจารึกหลักที่1ได้กล่าวไว้ว่าเมืองสุโขทัยนี้มี4ปากประตูหลวงเทียนย่อมคนเสียดกันเข้ามาดูท่านเผาเทียนท่านเล่นไฟเมืองสุโขทัยนี้มีดั่งจักแตกเท้าความหนึ่งสุโขทัยเป็นเมืองเก่าแก่มากคือแบบเหมือนน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอาณาจักรแรกที่คนไทยเริ่มมาก่อร่างสร้างตัวเลือกตั้งไม่ใช่เลือกตั้ง
เลือกที่จะตั้งเมืองตัวเองที่สุโขทัย เจ้าเมืองคนแรกของสุโขทัยชื่ออะไรครับ พ่อคุณศรีอินทราทิตย์ถูกต้อง อุ้ยชื่อคุณมาก อีก5 นาทีพี่จะถามน้องกันใหม่ว่าเจ้าเมืองคนแรกของสุโขทัยชื่ออะไร งวดเท่าไหร่ฮะ ปู่ผมเนี่ยเป็นชาวสุโขทัยแต่กำเนิด ซึ่งปู่เนี่ยก็พูดถึงสุโขทัยให้ผมฟังบ่อยมากแต่พูดตรงๆ ผมไม่เคยนี่คือครั้งแรกที่ผมไปเที่ยวสุโขทัยปู่เนี่ยเป็นคนบ้านกงไกรลาดปู่เนี่ยเวลากลับบ้านกงเนี่ยปู่จะเอาปลาชะโอนมาให้กินเป็นปลาชะโอนแห้งทำเป็นปลาแห้งมาย่าง จริงป่ะ อร่อยเหลือหลาย แล้วแบบว่าอร่อยเหลือหลาย แล้วที่สำคัญที่บ้านปู่มีสิ่งที่ห่วงยิ่งกว่าชีวิต ก็คือย่า ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ย่าเหรอ ไม่ใช่ด้วย เป็นใครวะ ไม่ใช่ย่าด้วยหน้าแปลกไม่ใช่ปลาชะโอน เครื่องสังคโลกปู่เอามาจากสุโขทัยเครื่องสังคโลกเนี่ย คือเป็นเครื่องที่เป็นสีมันออกสีอะไรพร้อมกันให้ทายไหม ทอง ไม่ใช่ทอง เงิน อะไรเอ่ยมีสีเยอะๆตรงนี้ ใส่ลุง เขียว ก็สีเยอะแยะ นี่ไงพี่หมายถึงเนี่ยเป็นสีเขียวไข่กา เครื่องสังคโลกเนี่ยปู่เอามาแล้วปู่ห่วงแหนมาก เครื่องสังคโลกกับว่ากับเครื่องเบญจรงค์อันไหนเก่าแก่กว่ากัน อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าสังคโลกเนี่ยเป็นได้อิทธิพลมาจากจีนคือจีนเนี่ยเขาทำแล้ว เบญ ดัง จรงค์ก็มาจากจีน ใช่ป่ะมาจากจีนทั้งนั้นเลยเนอะซึ่งคือจีนเนี่ยเขาเผาที่เตาทุเรียงจำได้ไหมต้องการเตาอะไรเอ่ยที่เผาเครื่องสังคโลก เตาทุเรียน ทุเรียงงง ทุเรียง ทุเรียง ทุเรียนมันผลไม้ king of fruit เตาที่เผาสังคโลกชื่อเตาอะไรนะ มีชัยปะ ข้อแรกลิ้นจี่ข้อที่2สับปะรดข้อที่3ทุเรียน มีเหรอทุเรียน ตรงนี้เป็นอะไรมาก่อนว่าวะ ตรงนี้ใช่ไหม ไม่มี อุ้ย สัมผัส เดอะ แล้ว กิฟ รู้ไหม เต็ด ลิลลี่ ลิลลี่ลิลลี่เดอะกิฟเต็ด เขาถือว่าสมนี่เลยไอ้สมเขาเรียกในคำขวัญสุโขทัยมรดกล้ำเลิศมรดกโลกล้ำเลิศกำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทงดำรงพุทธศาสนา งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สักการแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุข ข้าวอะไรนะครับ ข้าวโหเถ โถเถ เป็นอาหารพื้นเมืองของหาดเซี่ยวอะค่ะ หาดเซี่ยวอ่ะ มีไส้ปะครับ ไม่มีค่ะ มันจะเค็มๆมัน มันหมูยอเหมือนกันเนอะมันถึงดีไซน์ครับ ปะปีอยากกินอ่ะ มันเหมือนอะไรที่เคยมีอยู่ในโลกนี้แล้วอ่ะมันคุ้นๆอ่ะน่าจะมันคุ้นๆ เหมือนไอ้นี่ ขนม ไข่ ไข่หงส์ป่ะ ไอ้นี่ไข่เต่าอ่ะ ขนมไข่เต่าไข่หงส์อะไรอย่างนั้น แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีรสชาติหวานอันนั้นไม่มีหวานแต่อัน ใช่ นี้ คล้าย ไม่มีหวาน ๆไข่เต่าไข่หงส์เพราะว่าครับผมจะตามหาปลาชะโอนจากที่ไหนได้บ้างครับปลาชะโอนไม่มีใช่ไหมลุงว่าอันนี้เอาไว้จับปลาบ้างใช่ไหมเขาเรียกว่าคล้องไซไซอ๋อก็คือปึกเป็นอย่างนี้เลยครับหรือว่าวางไว้เฉยแล้วปลาจะเข้ามาเอง วางนอน อ๋อวางนอนอ๋อแล้วพอปลามันเข้ามันก็ออกไม่ได้อ๋อมันเป็นทางเข้าอย่างนี้แล้วมันออกไม่ได้ คุณตาครับแถวนี้มีปลาชะโอนไหมครับผมเคยกินแต่ที่เป็นปลาแห้งอ่ะไม่เจอปลาชะโอนแต่ว่าเราก็ได้กินขนมแปลกๆแทน เขาทำแพ็กเกจน่ารักก็คือ เหมือน เป็น เนื้อ พวงเลย แล้วก็เขาจะไม่ใช้ถุงพลาสติกเขาให้ถือถุงไปอย่างเงี้ย นี่ทุกคน กำเนิด นะ ชาละวัน จระเข้ถ้าจะให้นึกถึงปุ๊บในกระเทนลอยกระทงเนี่ยผมจะนึกถึงอันนี้ เดี๋ยวนี้จระเข้กินป๊อปคอร์นเหรอเพื่อน เอ้ยกระเทนก็ต้องเขาต้องหวานตาม อ๋อ จระเข้อะเป็นพาหนะของเจ้าแม่คงคาเหมือนเขาก็เนี่ยลอยกระทงเพื่อแบบขอขมาให้คงคาว่าที่เราใช้อึฉี่ลงไปในน้ำอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยเราลอยกระทงทั้งอึฉี่แล้วก็ลอยกระทงเพิ่มไปอีก อันนี้เริ่มมีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแล้วแต่ก่อนเขาเป็นกระทงทรงประทีปเดี๋ยวนี้เป็นกระทงทรงฮาร์ด ตรง แต่อันนี้แปลกอันนี้เป็นแบบกระทงเกาะเหรอ ใช่ อ๋อนี่อันนี้กระทงเกาะใช่ปะ กระทงเกาะอะไรเขาไว้วางปากกา คุณโทษนะครับอันนี้ไม่ได้ให้ลอยใช่ไหมครับอ๋อขอโทษครับเดี๋ยวนี้เขาเอานาฬิกาลอยกันด้วยเหรอ ไม่ใช่ขายเขาขาย อ๋อขอโทษครับ ดูไม่ออกเนอะ คุณยายครับ มาคุณออฟมา คุณยายครับ ผมมีเรื่องอยากปรึกษาคุณยายครับ เป็นคนสุโขทัยอยู่มานานครับเป็นคนอำเภอไหนอะฮะ อำเภอเมือง อ๋อแล้วอยากรู้ว่าแบบลอยกระทงที่คุณยายเห็นมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะป่ะครับ เขียนไปเยอะแต่ก่อนเขาใส่จานเนี่ยนะ จานข้าวอ่ะ จานข้าว เอาเหรอ ก็เอากระทงนี่แหละเย็บแปะเย็บปืนเลย อ๋อ แล้วก็อยากรู้ว่าคุณยายที่แบบสมัยก่อนอะเขามีใส่เดี๋ยวนี้เขาชอบใส่เล็บใส่ผมอะไรลงไปในกระทงแล้วลอยไปเดี๋ยวนี้เขามีกันอยู่ปะ นี่ ยายเคยทำไหม เคยเหมือนกัน เขาทำเพื่อเขาเชื่อว่าอะไรนะหมายถึงว่าตัดไปแล้วอะ ให้หายขี้โรคขี้ภัยอะไรเรานี่แหละ อ๋อ คนสุโขทัยสวยตรงไหนคุณยาย น้ำใจ ผมกับเพื่อนขอคนละอันนะคุณยายกับเพื่อนอย่างนี้คุณยายขายเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมยินดี20 ใช่ไหมครับอ๋อ20 ก็คือกลีบหนึ่งเดี๋ยวเราคำนวณหน่อยสิ1 20 เขาขายทั้งอันเพื่อน ขนาดนี้ 30 โอเคครับคุณยาย ไปปล่อยให้คุณยายเขาขายของ ขอบคุณครับ คุณยายน่ารักมาก คุณยายน่ารักเนอะคุณยายถือว่าดีไซน์แแตกต่างจากที่อื่นเลย ไม่มีที่ไหนเหมือน ผมชอบสุด ใช่ผมชอบสุดด้วย มันดูเป็นกระทงอ่ะ นี่ไง
ไปถ่ายรูป ถ่ายรูป3 คน อยากเป็นนายทหารชั้นสูงครับ อันนี้เป็นอะไรอะค อั รั น บ นี้เป็นปกติ ท่าน โอ้ยผมเพชร อะ ตั้ ไรง ให ห ญ่ มื่ กว่าน กันครับมือใหญ่กว่า ผมอยากใหญ่พอๆเขา อันนี้ก็เป็น แอลได้ น้องการเสร็จครบดีปะเสร็จครบเราเป็นการเสร็จใหม่ เขาจะมีแบบ หรือมีชุดเป็นโกมินอะไรไม่มีใช่ไหมครับเนื้อเรื่องก็คือผมเป็นทหารอารักขา2 คนนี้ครับ ผมชิคนะผมชิค ผมจือปากได้ไหมคนมา จือได้จือได้ จือนะน้องการจือปาก โอเค เปลี่ยนท่าอย่าแย่งกันข้ามาชมเมือง ชอบเล่นละครแบบนี้สนุกดี 5 4 3 2 เชิญจ้ะ ที่นี่ที่ไหนเล่าท่านขุน สุโขทัย นำทางข้าไป ตามมาท่าน ครับ ใส่ผิดด้าน เร็วนำทางข้าน ำทางค่าด้วยค่าลงไม่ค่อยได้ โจรมา ข้าจะบั่นคอมันเอง เออ กูเป็นคนบ้าเลยไม่แต่ผมรู้สึกตัวเองต่ำต้อยกว่า2 คนเนี้ยแต่เท่นะผมชอบผมดูเท่ มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะเจอกันตอนเด็กครับ นี่ให้น้องพูดเวลาน้องเขาพูด เห็นไหมเด็กเลย รินดี หน้าเหมือนน้องกันเหมือนกันนะหน้าเหมือนน้องกันปะ Where are you from? I'm from Germany. German. How do you know this festival? A friend of mine was here some years ago, and he told us to go there for this festival. And so we went here, and it's really great. And how long you stay? Because the real day is like 22, right? You know. No, it's just until tomorrow. So 2 days here. Yeah, because the big day is 22. Okay, Yes. now we want to go further. Do you know this festival for? No, I didn't know it, but a friend of mine, and he told me. Okay. That he will to respect the god of water. Yeah. In your country, do you have a god of water? No, we don't have a god of water, but water is always a place to calm down, also for Germans. This festival is like because we use the water, always use the water and make them dirty, so we pay respect to the goddess Okay, water. we got the ocean is female, the river is male because it's strong, and the lake is also a male because it's strong, and water, just water to drink or something is neutral. It's very complicated. Yeah, complicated. Yeah. Thank you so much. Enjoy festival. Okay, Thank you so much. ผมชอบคนเยอรมันนะเขาไหนคนเยอรมัน เขาสูงมากเลยอะ ซึ่งเราก็เลยคุยกับเขาเรื่องว่าประเทศเขามันมีเพศในทุกอย่างความตั้งใจวันนี้ที่พาเพื่อนมาเพราะว่าอยากให้เพื่อนได้มาลอยกระทงอย่างเปิดเผยก็เลยใช้ข้ออ้างของรายการพาเผึ่งมาลอยจะได้ไม่ต้องมาแอบลอยที่ไหนอีก ไม่แอบไม่แอบ เชื่อไหมว่าเวลาตัดอะไรลอยไปแล้วมันไม่ดีมันจะออกไป ไม่เชื่อแล้วแต่คนท ใช่ลองดูลองลอย โอเค อันเนี้ยไม่รู้สมัยก่อนเป็นยังไง แต่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าคนที่มาลอยกระทงเป็นคู่กันเนี่ย ำครับ มักจะได้เป็นคู่กัน ครับ อุ้ยแล้วผมยิ้มทำไมเนี่ย จิ้นเลยดิ ยิ้ม จิ้นเหรอเพื่อน เนี่ยเขาทำรูปหัวใจรอไว้พอดีเลย ไม่ของกันนึกกันมีเลือกไว้แล้ว ทุกคนที่นี่กระทงแบบราคาแบบมิตรภาพมากเลยอะ งานเพื่อนเบาเล เอ้ ย ยอันนี้เนี่ยใบลานความเชื่อก็คือถ้าลอยด้วยอันนี้จะได้เงินเป็นล้านๆเลยล้านๆเลย เขาบอกว่าตีพ่อตีแม่จะมือเท่าใบลาน อันนี้คือลอยแล้วจะได้อะไรเป็นเป็ดคู่เนี่ยอาหารคู่ อันนี้หงส์ หงส์คู่เหรอ ก็จะมาเป็นหงไง ใช่คือปีหน้าเนี่ยทฤษฎีจีบเธอเนี่ยมาเป็นหงส์เลย ความเชื่อของคนโบราณ ต้องเอาเล็บไปด้วยถูกไหมใส่เล็บไปด้วยนี่ผมขอตัดเล็บก่อนเลย เผิงผมตัดคนแรกเลย มาของผมขอเป็นผมเลย ยาวไปปรุงน้ำยาสับปะรดนะ ใส่เลยนะ นี่อันนี้นะ ตัดแล้วนะ เรียบร้อยครับจุดไฟเลย อีกหนึ่งข้อดีที่ผมได้ไปลอยกระทงที่สุโขทัยนะครับมันเป็นที่ลอยกระทงในสระปิดนะครับเพราะมันก็ทำให้เราเก็บกวาดกระทงเก็บกวาดขยะทั้งหมดที่เราลอยไปได้ง่ายขึ้นนะดีกว่าไปลอยในแม่น้ำที่แบบมันไหลไปเรื่อยเราก็บางทีเก็บกวาดก็ไม่หมดกันก็กลายเป็นขยะทำให้แม่น้ำเน่าเหม็นเลยได้
เพื่อนอธิษฐานอะไรบอกได้ไหม เราไม่บอกเดี๋ยวมันไม่เป็นจริง อ้าวไหนบอกไม่เชื่อไง เรื่องของกู ไม่เชื่อแล้วแต่คนทำ ใช่ไม่ยอมรับว่าเราก็เรียนแบบวิทยาศาสตร์อะไรกันมาเนอะ อือฮึ แต่เขาเนี่ยจะมีความขวางไว้ก่อนนึกออกปะโอ้ยไม่ใช่หรอกนะไม่จริงเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอธิษฐานยาวกูยังไม่ได้อธิษฐานเลยแต่อธิษฐานจริงเพื่อนถามจริงอธิษฐานใช่ไหม อธิษฐาน อะไรที่เราทำแล้วสบายใจทำไปเถอะครับ ใช่ แต่ว่าต้องเป็นสิ่งที่ดีนะ ใช่ อย่าแซงอย่าแซง นี่ไหนผมไม่เชื่อไง กลัวไปทุกอย่างเลย แม่ปลาบู เป่าเทียนของไอเต้ดีกว่า ขอบใจที่ทำให้ผมไปไกลขึ้นตีนเรือมันเพื่อน Goodbye we're gonna miss you ฮายานะ ปล่อยให้ไหลไป ให้ลอยลง พอลอยไปมันก็ทำให้สบายใจขึ้นได้ในบางทีนึกออกปะก็เลยเอ้ย ใช่ครับ ส แล้ว บา ก็ ยใจ เอาอะไรที่ไม่ดีออกไปนะครับ เราจะได้ใช้ชีวิตใหม่อย่างแบบจิตใจเราแบบโล่งใสอ่ะ ใช่ผ่องใสผ่อง ผ่องใส โล่งใส วันนี้เนี่ยที่เรามาประเพณีเผาเทียนเล่นไฟเนี่ยเราได้เผาเทียนไปแล้วเผาเทียนคือการจุดประทีปแบบเข้าใจใช่ไหมเป็น อ่า เป็นโคมลอยเราได้จุดไปเรียบร้อยแล้ว จุดอะไร กทง โคมลอยเราจุดกระทง กระทงทรงประทีปคราวนี้เราจะมาเล่นไฟกัน ซึ่งเล่นไฟในสมัยนั้นน่ะมันคือการเล่นพลุตะไลไฟพะเนียง แต่วันนี้เรามีไฟเย็นไหนลองแจกอุปกรณ์เราจะเล่น เอ้ยจดพร้อมกันได้ไหมพร้อมกันผมเร็วมันจะเฮ้ยปะปีเข้ามาอีก กลัว ปีเตกลัวอะไร เฮ้ เฮ้ย กลัวพวกอย่างนี้ ปะปีอีกปีนายยิ้มสิ ยืน หัวเราะสิ ตอนเด็กชอบเล่นพลุเวอร์ ชอบแกล้งคน พลุที่ชอบที่สุดคืออะไร รุ่นหลายเล่นหลายอย่าง พี่ ไดนาไมต์ ผมชอบมีช่วงหนึงแฮร์รี่ดังๆ ผมก็เอาพลุที่ยิงจะฟุ้งปุ้งอย่างเงี้ยมาทำเป็นไม้กระทา แต่ผมเกลียดอันนี้กระเทียม คนชอบมาปากันผมเอ้ยตกใจแก ไม่เคยตัดเพิ่งตัดค ไม่ รั้ง ผม แร ได้ ก ยินนะแต่ว่าเคยได้ยินผมแค่ได้ยินมาเฉย จะ ๆ ไม่ ว่า เคยได้ยิน เล็บเหมือนแบบเป็นสิ่งที่แบบร่างกายเราต้องการขับออกมาเหมือนเป็นของเสียอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลอยไปกับกระทงเหมือนเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับร่างกาย มันเป็นฟีลของการที่แบบอยากจะเริ่มต้นใหม่เหมือนสมมติเราเปิดเทอมใหม่จากการที่เราไม่ตั้งใจเรียนมานานพอเริ่มเทอมใหม่เงี้ยหนังสือเล่มใหม่เลยเราก็จะแบบมีความ ซื้อของใหม่ ที่จะแบบใช่เหมือนมันมีความเกิดใหม่อะเหมือนแบบรีบอร์น สิ่งที่ไม่ดีออกอันนี้ไม่ดี เออ ไป จำเป็น แล้วะ ตอนเด็กๆเปิด ถูก เทอ ปะ มชอบซื้อของ เห็น ให ว่า ม่ อันนี้ไม่ดีไปนะเราต้องเริ่มต้น เริ่มใหม่เพื่อน 5 ขวบครึ่งเขาเรียกว่าอะไรได้เอาสิ่งที่ไม่ดีออกไป แล้วก็จะได้เริ่มต้นชีวิตดีเหมือน ทำให้ตัวเองสบายใจนั่นแหละ สบายใจ ขอบคุณโรงแรมศรีวิไลสุโขทัย วิหมึกปลอมเปล่าครับ ย่าเป็นเชียงใหม่สำเนียงแบบเป็นปูเลือดเลยสีนี้ ปูจะมีเลือดสีฟ้าเลือดกับผมเลยเกิดราศีปูเอาให้สนุกเลยเพื่อน ถือว่าเป็นการลอยเพื่อความสบายใจนะบางทีอ่ะ เรียบร้อยเต็มตูดกูเลย นี่คือหนึ่งของเรื่องที่สอนเรื่องอะไรรู้ไหมครับ กรรมนะกรรมมันตามทัน พาพี่กันเดินไปดูในเขาแสดงโชว์เขาแสดงตรงไหน พาเป็นคนที่อำเภออะไร เมืองไหนลูก อันไหนที่ตอบไม่ได้คือพาวจะเฮ้ย ข้าวต้มมัดไหนลองดูซิลองดู เราใช้ความการอุ่นความร้อนแบบที่ไม่ใช้เทคโนโลยีอะไรเลย เนี่ยแม่บ้านเกือบเก็บทิ้งแล้วเมื่อกี้ แล้วคือกล้วยก็บูดแล้วด้วยไม่ น่าจะวางไว้บนกระเบื้องมันยังเย็นอยู่เลย อุ้ย ให้เป็นไรทีนี้พี่กินเอง ต้องกินอันนี้ก่อนถึงจะไปได้ แล้วนี่คือแช่ตู้เย็นไว้เหรอหรือว่าอะไร ใช่ครับคุณสกาวใจเนี่ยสิแค่ มันเสียไง